เอกผู้นำทีมงานเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องสอนรามเอกราบรุกท่าเรือรับบทเป็นราชบุตรมังสวาท่านมีชื่อว่าอะไรกันท่านอาจารย์โลกขอได้ชักหม่อมฉันมีนามว่ามังสรุมนำสู่พระราชสารตาพร้อมด้วยพระฉายารักษ์ขององค์หญิงที่ลาวันมาทูลถวายพุทธเจ้าค่ะในละสารตราจากทุกองค์ค่ะอยู่ที่มือหม่อมฉันพุทธเจ้าค่ะขอบใจท่านมาและท่านอาจารย์ทูตและอาจารย์ทูตกลิ่นมันมหาหินนะเขายืนทรงคือรักทรงรักเดินเล่ก็จับตัวอักษรสนอโสดหมดทุกตอนตามสุนทรน้ำถอยเขาฝากตัวฝากใจเฮ้ยโอ้โหพวกไม่ดูวันก็ต้องดูบ้างสิวะนั่งไม่กลัวเผารถโผล่เลยอ่ะมึงพูดอะไรเนี่ยทะลึ่งเฮ้ยจะพูดไปดิมึงรู้ไหมว่าเขาโตแล้วเนี่ยโตแล้วดูดิขนเริ่มขึ้นหลอมแหลมขนอะไรขนนักแข้งอย่ามารู้ดีอย่ารู้ดีเขาฝากตัวฝากกายฝากไว้ตายเพื่องบาทได้ยอมเป็นข้าทุกทางช่างเพียรมาอย่างหยดย้อยรักกันแปรและปิดปกเอาแล้วโอ้โหอะไรสงสัยเลยครับอะไรพวกเฮ้ยอะไรดูด้วยอะไรกันเนี่ยมาช่วยมาจะไหนอะไรอ่ะนี่เรื่องส่วนตัวเรามาสู่หน้าเลยอย่ามายุ่งไปพอจะ21แล้วไงนะมีเรื่องส่วนตัวเฮ้ยโอเคหลุดแล้วมึงเนี่ยจะไปไหนเนี่ยมึงคิดอะไรเนี่ยเรื่องส่วนตัวมึงคิดอะไรเตรียมพร้อมส่วนตัวไปยุ่งอะไรเขามันจะหลุดเสือกไว้ใครคุยอยู่เรือพันแปรไปพบหัวใจสยบแทบหลุดเมื่อมองพัก
เรื่องนี้เป็นมันเดินยากค่ะสักคนเรื่องทองยานะสันริบมิเอ่ยโอดจดนาสิน้องแน่สนิทสาวน้อยดูเมียตาแปลกๆไปเป็นอะไรเนี่ยเก่งไหมเนี่ยไม่สวยเป็นหรอน่ารักทำอะไรอ่ะอยู่ก็หอมอยู่ก็ดูแปลกๆนะเป็นอะไรยิ้มคนเดียวด้วยเฮ้ยโอ้เอาแล้วโอ้ใช่เอาไหนเนี่ยสารน่าสวยมากเลยมันไม่ใช่ของกินไปกินส่งเดชพงท่านเขาไปทานแล้วเอาไปทานนักแร้อะไรอ่ะสารส้มอะไรนะคนอย่างมึงเจ็บแล้วไม่จำอะไรนะสารอะไรนะจำส้มสารพอแล้วเพื่อนไอ้พอแล้วตรงนี้ไม่อยากกลับมาทานแล้วมึงมีมนตั้งใจคือรักลืมไม่เหลืออดเหมือนเสียงกระซิบข้างโสดพระทรงโปรดอย่าปล่อยมาเห็นภาพที่สาบซึ้งแบงค์ครับนั่นของพี่แบงค์นะพระลงตะลึงใจเราลอยคุณนะครับเก่ามีโทรศัพท์เขาเพื่อนทำไมอ่ะจะโทรตามแม่ว่าแม่กูถึงไหนเลยเนี่ยดูมอยดูแบบแม่รอไปดูเด่นใจพรุ่งนี้อ๋อขอบคุณนะครับรางวัลที่บอกให้กับเด็กสอนรามของเรานะครับสำหรับพี่น้องชาววัดประยงนะครับหรือวัดราชดรบรรจงคือวันที่7นะครับคือวันที่7พฤศจิกายนนี้พบกับทีมงานของสอนรามลำเพชรนะครับพี่น้องมาจากไหนพระนวันสมัครเราถึงรับจากคุณชอบที่เราเป็นใครครับที่บอกนี่ครับเป็นศิลปินในทีมงานของสลามลำเพชรเฮ้ยมันเดินเพ่งพ่ายจังวะฮะมองอะไรทั้งหนาเนี่ยแม่มึงจอดรถอยู่นู่นหรือเปล่ากำลังเดินมาบ้าวันนี้กูเครียดอยู่ทำไมอ่ะแค่เดินหาห้องน้ำไม่เจอประกาศเชนของพี่ใครมาเล่นใครไอ้เป็นชายเอกลาบใครวะเอ้าอ๋อเขาเป็นที่ไงเคยญาติเคยญาติกันเริ่มครับโอ้โหห้องน้ำก็นี่ไงนะครับตรงนั้นอ่ะที่เป็นรถอ่ะอ๋อเป็นรถห้องน้ำอ่ะรถปิกอัพอ่ะรถห้องน้ำเหรอข้างๆอ่ะมันแฉะอยู่เราไปดูดิกูเรียนนึกตอนเรื่องจะออกมันไม่ได้ทำไมอ่ะติดลมมาดิติดลมติดลมพ่อรถบ้านมึงติดลมบ้านมึงติดลมเดียวไอเดียไม่ได้นอนแน่สมองไม่ไปเลยมึงเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าเพื่อนเราขึ้นมาสมาทำไมใจดอยแบบนี้มองข้าพเจ้ามังสมาเป็นตาเดียวกันเลยนะพระเจ้าค่ะคงจะสงสัยกันนะสิเอาเถอะเรามังสมาจะบอกให้คนรู้ก็ได้ว่าในบัดนี้พระปู่มินทราแห่งสาววินได้ส่งศพให้เป็นสารตราพร้อมด้วยรูปถ่ายหลานสาวซึ่งมีนามว่าธิดาวันพระปู่มินทราหวังเอาไว้ในภายภาคหน้าว่าจะยกหลานสาวธิดาวันให้เป็นคู่แต่งงานกับเรามังสมาดังนั้นเรามังสมาอยากจะถามความคิดเห็นกำลังช่วงทหารคู่ใจของเราเป็นคนแรกว่าเรามังสมาสมควรที่จะตอบรับสายพระปู่มินทราหรือไม่และที่สำคัญธิดาวันเหมาะกับข้าพเจ้ามังสุมาหรือเปล่าขอเดชะพระองค์ท่านมังสุมาอันพระปู่มินทราสารวินนครนั้นในอดีตเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง12 เป็นนางต้องยอมสยบ
แต่ณตอนนี้จะมาขอสวามิภักดิ์กับพระองค์ท่านมังสุมาและอีกอย่างหนึ่งมอบนางสาวที่เราให้เป็นคู่แต่งงานมาชอบมานั่งคิดดูแล้วกระหม่อมก็มันน่าแปลกอยู่นะพี่ยักษ์ค่ะเอาหลักมาชอบจะไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้าตอบมาเลยเหมาะหรือว่าไม่เหมาะไม่เหมาะพี่ยักษ์ค่ะเฮ้ยไม่เหมาะอย่างนั้นเหรออาจจะเป็นกลลวงก็ได้แต่ต้องให้ดีก่อนมึงคิดก่อนสิว่าพี่นางไม่มีอะไรเพื่อนน้องท่านพี่นางเนี่ยค่ะที่ราวันน่ะสวยหรือเปล่าไม่ได้ค่ะงามมากๆเลยมังสมาสมองฉันก็ว่างามก็สวยแล้วที่ราวันเหมาะกับข้าพเจ้ามังสมาหรือเปล่าเหมาะเนอะพี่เนอะเหมาะเนอะถ้าหากว่าเป็นความคิดเห็นของพี่เรตยาพี่คิดว่าที่บางชอบพูดมานะมันก็มีเหตุผลพี่ก็ว่าไม่เหมาะจ้ะไม่เหมาะนั่นเหรอไม่เหมาะนะใช่สิอะไรที่จะเป็นของน้องเนี่ยมันดูแล้วไม่เหมาะไม่สมหรอกไม่เหมือนของตัวเองหรอกเหมาะจังเลยนั่นอย่างกับไปลอกแรกกับพี่อ้วนโอ้ยหนังแค่อกกูยังลอกแรกอยู่เหรอไปบอกจิ๊บไม่ใช่บอกดิมึงลองหลีกด้วยไปนู่นไปเลยไปเปลี่ยนสีที่ดาวันเหมาะกับดามังสมาหรือเปล่าตอบไปสิเหมาะหรือว่าไม่เหมาะยังไม่ตอบอีกแจกละโขงเข้าไปไม่พูดโกงก็ได้ไม่ได้ยินแล้วนั่งลงไปเลยไม่น่าถามอยู่เฉยไอ้มังเฉยสมัครข้าฟาบาเดือดร้อนไม่เกินมึงที่ราวันเหมาะกับนางมังสุมาหรือไม่ก็มีแต่คนขัดใจพระองค์ท่านทำให้พระองค์ท่านนั้นต้องขุ่นเคืองแล้วก็ใจร้อนขึ้นมาทันทีรู้เนี่ยว่าต้องตอบว่ายังไงรู้พระเจ้าค่ะตอบได้ชื่นใจเลยนะไม่เหมาะพระเจ้าค่ะแอคทำไมเนี่ยเกิดมึงเลยไอ้ช่วยพระเจ้าค่ะไอ้ติดลมมึงอะอย่าย้อนอะไรที่ดาวันเหมาะกับดามังสุมาหรือไม่ก็ผมฉันคิดว่าเหมาะไม่เนี่ยค่ะเอาเหมาะไม่แล้วเด็กเอาที่ไหนนอนล่ะไม่ได้คิดเลยคิดอะไรวะพวกผิดถูกใจจังวะเป็นเหมือนกันหมดขัดใจก็เป็นเจ้าทุกคนแต่ตอนก่อนเกิดพระเจ้าค่ะอาจจะเป็นกรลวงก็ได้กระหม่อมเป็นห่วงพระองค์ท่านก็เดินประจำเมืองอุบากองพี่เข้าบาบานไปนั่งสักไกลเลยพี่ค่ะเกือบมองไม่เห็นท่านแล้วเนี่ยมานี่มาใกล้ๆนะมาสุมานี่เลยมาได้ตรงนี้นี่เข้าบาบานขอถามหน่อยว่าที่ราวันเนี่ยสวยหรือเปล่าขอเดชะบาบานขนาดรูปพระฉายาลักษณ์ยังสวยงามขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าเจอตัวจริงนี่จะสวยขนาดไหนกระหม่อมชั้นอุบากองมีความคิดเห็นว่าพระองค์ท่านมังสุมากับองค์หญิงที่ราวันเนี่ยเหมาะกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกเลยพระยาคาบาบานมันต้องอย่างนี้สิวะเหมาะสมกันที่จะสมกับเป็นทหารของเรามังสุมาตอบถูกใจนับยศไปเลย7 ขั้นโอ้โหเราให้เจ้าแค่พูดว่า7 ขั้นเขาว่าไทยมากเลยครับบาบเล็กๆน้อยๆเลยแดกนกผูกเข้าไปที่ไหนไม่ดีกันเยอะเลยนี่ปากดีเป็นสีกับปากพูดนิดเดียวได้มาตั้ง7 ขั้นหาที่ไหนได้นี่กินที่ไหนเฮ้ยมึง2 คนผัวเมียมองทำไมวะมองกูมีปัญหาอะไรผมมองคนปากดีครับเอาไอ้น้องปากดีเนี่ยเป็นสีแก่ปากแต่มึงพูดมากนี่ระวังปากจะมีสีด้วยเฮ้ยกูทหาร7 ขั้นครับผมเฮ้ยน้องมองไปมองมามึงก็หล่อเหมือนกันนะเว้ยพี่พูดจริงไหมเนี่ยอยากจับมือทหาร7 ขั้นอยากจับมือกูนี่ทำไมทำมามึงก็หล่อเหมือนกันนะหล่อเหมือนว่านเลยน้องว่านAFอะเหรอว่านหางจระเข้อะแหมใครจะหล่อสู้เบลบ้าได้นะเบลบ้าพลังดังอยากลูกไก่ให้เราบอกก็ดูดิหน้ากลมมันไข่เป๊ะเลยนะไข่เป็ดไข่ไก่วะไม่ใช่ไข่กูนี่แหละหน้าหนาวในหน้าเลยนิดเดียวนี่
เจ้าค่ะยอดยิงไม่ฟังใครเลยที่เดินสบายอย่างโน้ที่มันสมควรที่สุดแล้ววิ่งเข้ามาบ้าน ไม่ต้องตามแต่ขาดหมึกครับท่านผู้ชมใส่หงายมา มีเหรอมึงเนี่ย เฮ้ย แน่แบ๊ะ ไหนวะแหมปากเค็มนิ้วลองกินปูนนี่กูมาด้วย ท่านจงนำสารนี้ไปถวายให้กับพระองค์มินทราจะนำปลอดภัยผมใช้ผู้รอเลยนะครับทุกคนว่า แต่เดินทางปลอดภัยแล้วจะทูดหลังเข้าด้วยแล้วจะทูดโอ้โหไม่น่าเป็นราชทูต ผู้บากองเรียกคำตอบอ่ะอย่าไปพบตำหนักสวนพระองค์เดือมังสมามีรางวัลจะประทานให้ ขอพระไทยเรียก ส่วน ว่า พวกอิจฉาริษยาแล้วก็ตกทั้งหมดเชิญเสด็จประทับที่เจ้าค่ะ กูไปรับยศก่อนเลย